คือเราถ้าใช้อะไรก็ต้องใช้กันใช่ครับใช่ครับไม่ได้ที่ต้องนอนถ้าอย่างนี้ก็ถ้าเกิดมันไม่ติดกับยังไง เน็ตบอกว่าพวกหนูน่าสงสารมากพี่โบหนูต้องไปขยายในโทรศัพท์เพื่อหาเบอร์ให้พี่เขา ใช้ไหม เคยถามเลยนะเพราะว่าบางคนลูกค้า ต้องลองทำด้วยไม่งั้นจะเป็นเหมือนคุณเปาคือโดนโทรมาโวยวายกินหัวพี่ใหญ่เลย ใช่อะคือทำร้านสเต็กที่ตัวเองทำเนี่ยร้านสเต็กที่ตัวเองทำเอาตัวเองออกสื่อแล้วใช่ป่ะสติ๊กเกอร์สเต็กอะปลาเปิดเข้าแบบไม่กล้าอ่านไม่ใช่พี่โบโดนแน่ออกมาเลยออกมาเลย มันจะมีไม่มีไฟบ้านแล้วที่ใช้อินเวอร์เตอร์ใช่ไหมที่เสียบเลยนะ
อมันคือหวาน ไปบ้านแล้วเวลานั่งกับเขาเสียงของเรามันจะมีร้องมันไม่เข้า เข้ามา
อันนี้จะไปทางเราเลยนั่นแหละพอเลยสะพานที่จะกลับเข้าธรรมศาสตร์เลยสะพานไปหน่อยมันจะมีเกือบหากลับได้เลยไม่ครับอยู่ครับไปเบียดเข้าไปได้เลยโอ้ยได้ พี่โบถือไว้เอาไหมประจำแล้วก็จะเป็นของพยาบาลแล้วตัดสินใจยังไงคะกับการที่รถตัวนั้นต่อไปความสะดวกสบายลูกค้าเขาก็พูดง่ายๆคือเวลาจะทำน้ำผลไม้ต้องใช้ผลไม้เยอะแล้วก็ปริมาณที่มากประหยัดการขั้นตอนในการทำก็ยากคือต้องมาถอดมาล้างอะไรค่ะเราก็อยากให้ลูกค้าได้ทานของได้สะดวกขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะคะสะดวกสบายให้กับลูกค้าด้วยแล้วก็ได้ทานอาหารได้ดื่มน้ำสุขภาพที่สะดวกสบายด้วยค่ะแล้วอย่างที่ลูกนะคะถามหาเนี่ยแล้วก็เป็นแต่ได้ค่ะเพื่อนๆหรือใครที่สนใจที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารนะคะคือเราไม่ต้องมีหน้าร้านการที่มีหน้าร้านบางทีเราก็ต้องรอคนมาหาเราแต่คือถามอีกทีเสมอว่าถ้าทำเลตรงนี้ไม่ดีเรายังสามารถที่จะย้ายที่ไปขายได้เป้าหมายเราไม่ได้ทำค่ะมันตอนนี้เวลามันจำกัดนะคะก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะคะฝากอยากให้คนทำด้วยนะคะและอย่างนี้คือฝากร้านของคุณนี่คือช่องทางการติดต่อช่องทางการติดต่อก็ไลน์แอดหรือทางเฟซบุ๊กค่ะด้านหน้านี้ได้เลยนะคะตรงนี้ได้เลยนะคะ
เพราะว่าที่ถ้าเราแบบเข้าโรงพยาบาลได้อย่างนี้มันก็ง่ายเพราะเมื่อวานที่อยู่โรงพยาบาลเขาแบบให้คณะกรรมการแล้วที่ไม่จอดแต่เขาอยากให้ไปถ่ายตั้งนานแล้วก็บอกเขารับนะถ่ายในโรงพยาบาลแต่ปัญหาคือเขาไม่ได้มีของสดท่านไม่มาใหม่เลยต้องใหม่ที่ของเราแต่ถ้าเนี่ยคือหมอพยาบาลก็เป็นลูกค้า เที่ยวพาเลี้ยงข้าวมื้อนึงเลย จริงไม่ได้โกหกเดี๋ยวพาไปขอบคุณค่ะโอกาสเดี๋ยวไปจะแวะได้จริงๆแล้วเพื่อนอ่ะรุ่นให้พี่ทำรสยำส้มตำยำปูอะไรพวกเนี้ยคือบางคนชอบไอ้นี่มากกว่านะมันก็เลยแบบถ้าเราทำที่เราชอบของที่ออกมามันจะได้ขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณค่ะ